เคยสงสัยไหมว่าอาการใจสั่นปวดศีรษะอาจซ่อนความลับอะไรไว้คอยติดตามเพื่อค้นหาวิธีป้องกันและดูแลตัวเองไม่ให้ป่วยคนหลายล้านทั่วโลกรู้สึกใจสั่นและปวดศีรษะทุกวันอาจเกิดจากความเครียดหรือสภาพแวดล้อมที่กดดันแต่สาเหตุที่ซ่อนอยู่คือภาวะขาดน้ำที่เราไม่คาดคิดเพิ่มการดื่มน้ำช่วยลดอาการเหล่านี้ได้จริงหรือถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์กดไลค์เพื่อสนับสนุนและถ้าอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกดติดตามได้เลย